8. ทุติยโวหารปถสูตรว่าด้วยคันลองแห่งโวหารสูตรที่218 1. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้เห็นว่าไม่ได้เห็น 2. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้ฟังว่าไม่ได้ฟัง 3. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้ทราบว่าไม่ได้ทราบ 4. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้รู้ว่าไม่ได้รู้ 1. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้เห็นว่าได้เห็น 2. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้ฟังว่าได้ฟัง 3. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้ทราบว่าได้ทราบ 4. เป็นผู้กล่าวสิ่งที่ได้รู้ว่าได้รู้ทุติยโวหารปถสูตรที่ 8 จบ